บนโซเชียลแชร์รายการอาหารนับ10ชนิดที่บอกว่าเป็นอาหารที่ไม่ควรรับประทานมีทั้งอาหารแสลงทุกโรคและอาหารแสลงแต่ละโรคชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามไปที่ภาควิชาโภชนาการและการกำหนดอาหารคณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับรายการอาหารแสลงเหล่านี้จริงไหมครับไม่น่าจะเป็นจริงนะคะมันเป็นความเชื่อของคนเขาบอกสิ่งเหล่านี้คืออาหารแสลงทุกโรคเช่นของหมักดองกะปิสตอหน่อไม้ปลาร้าเสร็จเลยนะคะคือกิมจินี่ไม่ผ่านเลยเพราะมันเป็นเรื่องของการถนอมอาหารเสียด้วยซ้ำไปแต่ว่าบางอย่างมันมีประเด็นที่ต้องดูแลเราบอกว่าปลาร้าเนี่ยทานได้แต่ต้องต้มนะเพื่อจะกระจัดพยาธิเขาบอกแป้งสาลีก็แสลงทุกโรคก็ไม่น่าจะใช่อะค่ะเพราะว่ารับประทานกันทั่วโลกนะแป้งสาลีเนี่ยอยู่ในขนมปังและยังมีน้ำมันพืชมาการีนครีมเทียมกะทิกล่องกะทิผงไม่ได้แสลงค่ะทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในการบริหารจัดการของเราและที่ว่าข้าวก๋วยเตี๋ยวเบเกอรี่เผือกมันฟักทองแสลงกับเบาหวานคือมันจะมีปริมาณของมันอยู่ไม่ได้หมายความว่าห้ามแต่ตอนนี้ของหวานเบเกอรี่ต้องระมัดระวังมากขึ้นผงชูรสอาหารรสจัดแสลงกับไต2รายการตรงนี้เป็นตัวแหล่งของโซเดียมรับทานได้แต่ว่าขอให้รับทานด้วยความระมัดระวังแล้วก็ไม่ใช่แค่2รายการนี้ค่ะโซเดียมเนี่ยมีอยู่ในอาหารเยอะแยะเลยค่ะสัตว์ปีกเครื่องในยอดผักถั่วแสลงเกาถ้าจะมีประเด็นก็นิดเดียวคือเรื่องเครื่องในก็อย่าทานเยอะแต่ว่าสัตว์ปีกผักแล้วก็ถั่วทานได้คนไข้เกาต์เนี่ยควรที่จะพบแพทย์รับประทานยาให้สม่ำเสมอนมวัวกับภูมิแพ้เด็กเล็กๆอะค่ะมีโอกาสแพ้นมวัวได้บางทีเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของพันธุกรรมส่วนใหญ่อะมักจะดีขึ้นก็จะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่อะค่ะพอรับทานเข้าไปแล้วท้องเสียใช่ไหมคนก็จะบอกว่าฉันแพ้นมวัวแต่จริงๆอันนั้นเราไม่เรียกว่าแพ้นะคะคือเขาเรียกขาดน้ำย่อยเรียกว่า lactose intolerance ปลาน้ำจืดแสลงมดลูกเนี่ยไม่ค่อยเป็นชื่อโรคนะคะอาจารย์จิตเลยไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ว่าปลานมวัวเนื้อไก่เนี่ยโอ้โหมีอาหารดีๆทั้งนั้นนะคะเนี่ยอาหารแช่แข็งและค้างคืนแสลงมะเร็งอาหารแช่แข็งความสัมพันธ์กับโรคมะเร็งเนี่ยไม่เห็นเลยนะคะปรุงเสร็จรับทานไม่หมดใส่ตู้เย็นไม่มีปัญหานะคะนำมาอุ่นได้นำมาบริโภคได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาหารทอดผัดแสลงต่อตับแอลกอฮอล์เนี่ยในทุกโรคเนี่ยเราก็ไม่แนะนำอยู่แล้วถ้าเขาเป็นโรคตับถึงจุดหนึ่งเขาก็จะไม่ให้ทานไขมันเพราะว่าน้ำดีอะไรไม่ค่อยดีความรู้สึกไม่สบายท้องแต่มันไม่ได้ทำร้ายตับอะไรนะคะและอาหารทะเลเกี่ยวกับฤทธิ์สีดวงไม่น่าเกี่ยวเลยฤทธิ์สีดวงเนี่ยอาหารที่มีประเด็นเนี่ยก็คืออาหารรสจัดระคายเคืองแล้วก็อาหารที่ไม่มีกากใยเลยทำให้ท้องผูกหนักมากขึ้นอย่างเงี้ยจะเห็นว่าที่จริงแล้วแทบไม่มีอาหารปกติใดที่อันตรายสุดกู่เรากินอาหารแล้วเราไม่มีความสุขภาพเลยแย่ทั้งกายและใจแทนที่เราจะคิดว่าไอ้นี่แสลงกินไม่ได้เลยเนี่ยเราบอกว่ากินได้แค่ไหนดังนั้นสรุปแล้วเรื่องอาหารแสลงนี่เป็นยังไงครับอาหารเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นอาหารที่จะต้องห้ามแล้วก็ไม่ควรทานมันทำให้คนที่เอาไปปฏิบัติเนี่ยชีวิตมันยากขึ้นไม่แชร์ก็ดีนะคะหลายครั้งสิ่งที่ทำให้เกิดโรคไม่ใช่อาหารแต่เป็นพฤติกรรมของเราเองนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ไม่ใช่ทุกสิ่งเป็นเรื่องจริงก่อนจะแชร์อะไรต้องตรวจให้มั่นใจก่อนสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์